คือเราอยากใช้ชีวิตทุกวันแบบที่ยังเป็นตัวเราอยู่หรือเปล่าต้องถามตัวเองหน้ากระจกทุกวันว่าวันนี้ฉันจะเป็นตัวเราหรือเปล่าถ้าเป็นตัวเราแล้วมั่นใจว่านี่คือตัวเราก็ออกไปใช้ชีวิตสวัสดีครับเจฟซาเตอร์นะครับผมศิลปินจาก Wafer Record ภายใต้ Warner Music Thailand ครับเป็นเด็ก เป็นเด็กที่ค่อนข้างจะแบบทำอะไรหลากหลายครับคือเจฟเป็นคนที่แบบสมมติว่าเจออะไรที่ชอบอะไรเงี้ยก็จะแบบบอกแม่ว่าอยากเรียนอะไรเงี้ยอย่างเช่นก็ไปเรียนแบบคาราเต้ไปเรียนเทนนิสอะไรก็ได้ที่มันไม่ใช่การเรียน คือเป็นคนที่เรียนห่วยมากๆมันไม่ได้รู้สึกว่าชอบในการเรียนช่วงม.ปลายมาก็ยังเหมือนเดิมแต่ว่ายังพอได้อยู่เป็นเด็กหลังห้องแบบหลังห้องสุดเลยครับ คือไม่เรียนหลับอ่านนิยายในห้องอะไรเงี้ยแต่ว่าทุกวันเราจะถือกีตาร์ไปโรงเรียนแล้วก็จะไปนั่งเล่นหลังห้องหรือว่าตอนเบรกหรือว่าหลังเลิกเรียนอะไรเงี้ยจนกีตาร์คอหักเลย เราก็มีความฝันอยู่คนเดียวหลังห้องว่าแบบว่าสักวันหนึ่งเราอาจจะแบบได้ทำงานแบบที่เราชอบอะไรอย่างงานเป็นศิลปินอะไรเงี้ยครับคือจริงๆตอนนั้นเราไปประกวดรายการหนึ่งชื่อรายการ The Voice ซีซั่นแรกครับแล้วก็เจอพี่คนหนึ่งที่เป็นแคสติ้งของค่ายหนึ่งเขาก็สนใจแล้วเราก็เรียกเราไปแคสแล้วก็ฝึกอยู่ประมาณ3 เดือนก็ได้เดบิวต์เข้าไปอยู่ในโปรเจกต์ที่ชื่อว่า Demo Project จำได้ว่าตอนนั้นเราเข้าโปรเจกต์ไปตอนม.6 มันจะมีวิถีชีวิตที่แบบเลิกเรียนเสร็จแล้วต้องไปที่ตึกเพื่อไปซ้อมร้องเพลงทำเพลงอะไรเงี้ยก็จะมีแบบชีวิตช่วงนึงที่แบบไม่ได้แบบแฮงเอาท์กับเพื่อนเท่าไหร่อะไรเงี้ยก็ไปทำงานซะเป็นส่วนมากแล้วมันก็ทำให้เรา personally โตขึ้นค่อนข้างเร็วเพราะว่าเราทำงานตั้งแต่อายุ17เราก็จะเจอผู้ใหญ่ค่อนข้างเยอะอะไรเงี้ยจริงๆหลายคนรู้จักเพลงอย่างไม่กล้าบอกฉันเนี่ยก็ช่วงเนี้ยคนก็ฟังเพลงนี้แล้วก็บอกอ้าวเป็นเจฟเหรอที่ร้องเพลงนั้นเพราะว่ามันโตกันแบบผ่านกันประมาณแบบ7-8 ปีอะไรเงี้ยเขาก็เลยแบบรีมายได้อะไรเงี้ยรีเลทได้อะไรเงี้ยช่วงนั้นเราไม่มีค่ายแล้วเราก็รู้สึกว่าเราโปรดิวซ์เพลงเองอะมานานเราก็คิดว่าแบบเราอยากจะทำเพลงเป็นของตัวเองเราอยากจะเล่าเรื่องที่เป็นของเราอะไรเงี้ยร่วมงานกับค่ายน่าจะดีกว่าก็เลยหาว่าศิลปินในเพลย์ลิสต์ที่เราฟังปกติเนี่ยมันมีใครบ้างก็มีแบบ Ed Sheeran Bruno Mars ซึ่งทุกคนอยู่ Warner Music หมดเลยก็เลยแบบลองมาคุยกับ Warner Music Thailand วิธีการทำงานเขาเป็นยังไงมันเคมีมันเข้ากันได้ไหมก็ปรากฏว่า CEO ทุกคนคือเป็นอาร์ติสต์หมดผมชอบ atmosphere ที่มันแบบเข้ามาในบริษัทแล้วรู้สึกว่ารีแลกซ์พอทำงานทีนึงทุกคนมีของอยู่แล้วมันก็โยนมาใส่กันแล้วก็จะได้แบบสิ่งใหม่ที่มันไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนที่มาที่ไปจริงๆผมอินสปายจากเนื้อเพลงเนี่ยมาจากเบฟกับชามิลซึ่งเป็นคนที่เขียนเพลงเขาวางคอนเซ็ปต์ของเพลงว่าเพลงนี้จะเล่าเรื่องฟิลคล้ายเรื่อง Her ซึ่งเรื่อง Her จะเป็นเรื่องของเกี่ยวกับว่าคนหนึ่งที่แบบคุยกับ AI หลงรัก AI อะไรเงี้ยแล้วก็ develop จากตรงนั้นคิดว่ามันมีความรักในแง่ไหนที่มันแบบความรักข้างเดียวแบบนี้บ้างก็เลยมาเจอความรักรูปแบบหนึ่งที่แบบความรักหนักขวาพิมพ์แชทไปฝั่งเดียวเขาไม่เคยตอบน่าสนใจนะถ้าสมมติว่าเราไม่ได้ต้องการอะไรจากเขาเราแค่ขออยู่แค่เป็นเงาให้กับเธอในวันที่เธอเศร้าๆอะไรเงี้ยบางทีเธออาจจะแบบมาเปิดแชทก็จะเจอเราอยู่นะตรงนั้นอะไรเงี้ยเพลงนี้เป็นเพลงที่ผมรู้สึกมันไม่ค่อยมีความแมสเท่าไหร่ มันจะมีความแบบสตรัคเจอร์ที่มันแปลกๆท่อนเวิร์ดอะไรเงี้ยเป็นท่อนต่ำพอขึ้นมาสูงเมโลดี้เดิมแต่คนละออกเทปกันแล้วก็มีออกเทปสูงขึ้นไปอีกอะไรเงี้ยมันแบบมันสตรัคเจอร์มันแปลกๆอ่ะจะเรียกท่อนนี้ว่าท่อนฮุกหรือเปล่าหรือว่าอันนี้มันคือซับฮุกหรืออะไรเงี้ยปรากฏว่าหลายๆคนชอบผมก็รู้สึกว่าเฮ้ยคนที่เขาซัพพอร์ตผลงานเราที่แบบเข้าใจเราแล้วก็เขาชอบจริงๆเพราะอะไรเงี้ยมันก็รู้สึกแบบตื้นตันมุมมองเรื่องเพศเนี่ยผมจริงๆไม่ได้ต่างไปจากเดิมมากแต่ว่ามันเป็นการแบบ insist แล้วก็เหมือนเป็นกระบอกเสียงที่มันทำให้แนวคิดเรามันแบบชัดเจนขึ้นอะไรเงี้ยผมมีแนวคิดที่ว่าความรักมันเป็นเรื่องที่แบบ priority สูงสุดอยู่แล้วอะไรเงี้ยเรื่องเพศเป็นเรื่องที่แบบมันไม่จำเป็นต้องมีก็ได้อะไรเงี้ยคุณจะเป็นเพศอะไรก็แล้วแต่ความรักเป็นเรื่องสำคัญเสมอคินพอสเป็นจุดที่ทำให้เราพูดมาเสร็จเนี้ยได้เคลียร์มากขึ้นได้ชัดเจนมากขึ้นให้เห็นถึงว่าโลกใบนี้มันมีความแตกต่างในโลกของมาเฟียโลกของความดุดันมันก็มีมุมที่แบบที่เราอาจจะแบบรู้สึกว่าอันนี้มันแมนลี่จังเลยแต่จริงๆความรักมันอยู่ได้ทุกที่ความรักมันไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องพวกนั้นเลยอย่างในตระกูลมาเฟียมันจะมีความโหดเหี้ยมการหักหลังมันจะต้องคิดตลอดเวลาแล้วผมเติบโตมาในครอบครัวที่ค่อนข้างจะแบบพูดทุกคนแบบอีซี่มากแล้วแบบง่ายสบายอะไรเงี้ยมันค่อนข้างไกลตัวเพราะฉะนั้นต้อง
หาวิธีในการ access ก็ผมก็จะใช้วิธีแบบดู Peaky Blinders อะไรดูโพสเจอร์ดูการหายใจของเขาสายตาที่เขามองอะไรเงี้ยทอมมี่เชลบี้อะไรเงี้ยที่ในเรื่องก็จะแบบเขาทำการบ้านมาอย่างหนักแล้วมันออกมาทางโพสเจอร์เลยอะไรเงี้ยแล้วทำให้ตัวละครมีความสุดในทุกด้านเพราะจริงๆตัวคิมหันที่ผมรับบทเนี่ยเขาไม่มีความคิดตลอดเวลาวางแผนตลอดเวลาไม่ไว้ใจใครเอลิเมนต์เนี้ยที่มันไม่มีในตัวผมจริงๆมาจากวงดนตรีที่เราชอบคือ X-Japan โยชิกิอย่างเงี้ยครับตอนที่เล่นเปียโนก็คือแบบเป็นผมยาวแบบอะไรอย่างเงี้ยเราชอบแต่เด็กแล้วเราก็เก็บความชอบเนี่ยมาตลอดจนถึงจุดหนึ่งที่เรารู้สึกว่าเพราะไอ้ boundaries อะไรบางอย่างเขตอะไรบางอย่างที่มันอยู่รอบตัวเรามันทำให้เราเสียโอกาสในการทำอะไรที่เราชอบไปหลายอย่างมากเราก็เลยพยายามจะก้าวออกจากตรงนั้นมันก็เลยเกิดเป็นคำว่าเจฟนิวชัปเตอร์คือเจฟที่หลุดออกจากกรอบและกล้าในการ explore แบบสิ่งต่างๆที่อยู่รอบตัวมันมีความหลากหลายขึ้นแบบมหาศาลเลยครับผมลองก็ได้ลองแบบว่าลองเดินไปหมวดที่แบบเราไม่เคยแต่ไม่อย่าเดินไปหมวดเด็กนะครับผมมันใส่ไม่ได้ เดินไปหมวดผู้หญิงนะฮะแล้วก็ลองดูผมว่าพอมันก้าวออกจากมุมเดิมๆแบบ boundaries อะไรเงี้ยเราแคร์สายตาคนอื่นน้อยลงแล้วกล้าที่จะทำในสิ่งที่ตัวเองคิดมากขึ้นคือผมไม่เห็นว่ามันจะต้องต่อต้านเรื่องนี้ยังไงคือผมรู้สึกว่าทุกเพศมีอิสระในการที่จะรักการแต่งงานแล้วก็ควรจะมีสิทธิ์ในการคุ้มครองการแต่งงานของเขาเช่นเดียวกับทุกเพศมันไม่มีความจะต้องมาจำกัดว่าอ๋อต้องเป็นชายหญิงอย่างเดียวเพื่ออะไรผมไม่เข้าใจเหมือนกัน มันทำให้หลายๆคนยอมรับในความแตกต่างทุกคนไม่ได้เกิดมาเหมือนเป็นแบบแซมแบบปลากระป๋องอะ ไม่ได้เหมือนกันเรามีความแตกต่างทั้งในเรื่องรสนิยมความเป็นตัวตนอะไรเงี้ยพอได้เห็นความแตกต่างเนี้ยมันทำให้เราเข้าใจกันมากขึ้นว่าเขาเป็นแบบนี้และยอมรับและ respect เขาในการที่เขาเป็นแบบนี้ครับมีหลายๆช่วงมันหมด passion ปุ๊บมันก็มาแล้วมันสักพักมันก็ไม่เอาละไม่ทำละเพลงอะไรเงี้ยหาแบบอย่างอื่นที่เราทำได้ดีกว่าไม่ต้องมารับแรงกดดันที่มันมีอยู่อะไรเงี้ยกลัวว่าคนอื่นจะมองเรายังไงอะไรเงี้ยผมถึงชมเสมอว่าคนที่เป็นศิลปินเนี่ยคือคนที่กล้าที่จะเอาตัวเองออกมาให้คนอื่นเห็นแล้วถูกวิจารณ์พอมันเป็นอย่างนั้นผมกลัวคำวิจารณ์มากตอนนั้นกลัวไปหมดเลยอะไรเงี้ยมันก็เลยหมด passion ไปเรื่อยๆจริงตอนนั้นอะช่วงที่หมด passion เลยก็มีโปรเจกต์หนึ่งที่เข้ามาก็คือเป็นโปรเจกต์ที่ชื่อว่า Upper ครับผมพอเราเริ่มโปรดิวซ์เพลงแรกของตัวเองมันก็เริ่มจุดไฟอะไรบางอย่างให้มันกลับมาแล้วว่าจริงๆโลกของดนตรีมันไม่ใช่แค่การร้องเพลงมันมีการสร้างสรรค์งานศิลป์แบบอีกมากมายเลยนี่มันแค่ก้าวแรกอะแล้วมันมีอะไรแบบมากมายเลยที่เรายังไม่ได้ทำเลยแล้วมันทำให้เราย้อนกลับไปวันแรกที่เราแบบเริ่มทำดนตรีเลยไปถามว่าทำเพราะอะไรจริงๆเราทำเพราะว่าเราชอบเราสนุกกับมันแล้วมีความสุขทุกครั้งที่เราได้ร้องเพลงมันก็เลยเลิกแคร์สายตาคนอื่นก้าวออกจาก boundaries เดิมอะไรเงี้ยเริ่มที่จะมีไฟขึ้นมาอีกครั้งเริ่มที่จะแบบเฮ้ยไม่ต้องกลัวละลุยเลยดีกว่าอะไรเงี้ยคือจริงๆอยากจะมีอัลบั้มแรกในชีวิตของตัวเองสัก1อัลบั้มแล้วก็อยากจะทำคอนเสิร์ตซึ่งเป็นคอนเสิร์ตเปิดอัลบั้มนั้นตอนนี้มีประมาณ4เพลงครับผมเล่นคอนเสิร์ตจะจบเร็วนิดนึง จริงๆความฝันผมอีกอย่างก็คือเรื่องของการมอบแรงบันดาลใจทุกๆครั้งที่ผมเข้าไปใน Twitter อะไรเงี้ยก็เราจะเห็นคนที่แบบได้แรงบันดาลใจจากเรามันก็ทำให้เราได้แรงบันดาลใจจากเขาอีกอะไรเงี้ยเราอยากจะส่งต่อแรงบันดาลใจผ่านเสียงเพลงผ่านชีวิตที่เราออกมาเขียนให้กลายเป็นบทเพลงให้กับทุกคนไม่ใช่แค่ในประเทศไทยแต่ว่าแบบทั่วโลกมันถึงเกิดเป็นความฝันที่ชื่อว่า World Tour